วัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จิ๋มเป็ดชาแนลแควกแควกแน่นอนล่ะค่ะว่าบนโลกใบนี้มีสัตว์มากมายเป็นร้อยเป็นพันชนิดบางชนิดน่ารักบางชนิดน่ากลัวบางชนิดน่าเกลียดจิ๋มรับรองว่าวิดีโอที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้จะต้องตกใจในรูปร่างหน้าตาของมันแน่นอนก่อนที่จะไปดูวิดีโอกันคุณผู้ชมอย่าลืม Subscribe เพื่อจะได้ติดตามวิดีโอของจิ๋มเป็ดกันนะจ๊ะ 1. ปลาหลังแข็งตัวนี้ดูโดยรวมก็พอจะมองออกว่ามันเป็นปลาแต่ว่าหลังของมันนี่สิคล้ายๆว่ามันจะเป็นกั้งคล้ายๆว่ามันจะเป็นเต่าลูกตาที่กลมและขาวมากๆทั้งๆที่ตายไปตั้งนานแล้วมีเคราที่คลีบเยอะแยะไปหมดคนส่วนใหญ่ยังปักใจเชื่อว่ามันคือพันธุ์ชนิดหนึ่งของฉลามนั่นเองซึ่งก็พอเป็นไปได้เพราะขนาดมันใหญ่พอๆกันหนานอกนุ่มในแต่หางของมันนี่นะสิดูสิเป็นกระดูกชิ้นใหญ่คล้ายๆไดโนเสาร์เหมือนกันนะเนี่ยแต่จิ๋มก็ว่ามันดูคล้ายๆปลาตัวนี้อยู่นะแต่ผิวที่หลังของมันไม่หนาไม่น่าจะใช่พันธุ์นี้แล้วล่ะคุณผู้ชมว่ายังไงเคยเห็นอะไรที่คล้ายๆปลาตัวนี้ไหมจ๊ะ 2. ปลาหมึกดิสโก้ดูสิมันมีไฟดิสโก้อยู่ข้างในหรือว่ามีใครเอาถุงดำไปทิ้งไว้ในทะเลไม่ใช่นะยังไงก็ดูออกว่าเป็นปลาหมึกแต่ไฟข้างในนี่นะสิปกติปลาหมึกชนิดอื่นมันจะพ่นหมึกออกมาไม่แน่นะปลาหมึกพันธุ์นี้อาจจะเป็นลูกครึ่งมังกรพ่นไฟออกมาก็เป็นได้บางคนคิดว่ามันเป็นปลาหมึกเอเลี่ยนที่มีชีวิตอยู่ใต้น้ำแต่เราไม่เคยเห็นมันมาก่อนเหตุผลข้อนี้ดีมากเพราะปัจจุบันนี้เราสามารถค้นหาท้องทะเลได้เพียง1 ใน 4เท่านั้นเป็นไปได้ว่าใต้ท้องทะเลที่เรายังไม่ได้ค้นหานั้นมีสัตว์ประหลาดอีกมากมายหลายชนิดที่เราไม่เคยเจอมาก่อนดูมันสิสมกับชื่อปลาหมึกดิสโก้จริงๆท่าทางมันจะเต้นระบำกันทั้งวันเลยมั้งนั่นน่ะ 3. แมลงมุมตัวเท่าตึกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียในเช้าวันหนึ่งมีหมอกเต็มท้องฟ้าและมีเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดผู้หญิงคนนี้จับภาพวิดีโอนั้นไว้ได้เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเห็นแมลงมุมตัวนี้ตรงระเบียงของเขาที่กำลังปีนป่ายจากตึกหนึ่งไปสู่อีกตึกหนึ่งและหลังจากนั้นไอ้เจ้าแมลงมุมตัวเท่าตึกนี้ก็ได้ปีนหายไปในหลังตึกเป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเขาตกใจมากๆและเขาไม่น่าเชื่อว่าเขาเห็นกับมันด้วยสายตาตัวเองเรามาฟังเสียงจากเหตุการณ์นั้นดูค่ะโอ้โหเสียงโหยหวนมากๆเขาช่างใจกล้าจริงๆถ้าเป็นจิ๋มนะจิ๋มขอบอกเลยว่าจิ๋มคงไม่มีสติพอที่จะหยิบโทรศัพท์มาอัดคลิปพวกนี้หรอกค่ะคุณผู้ชมซูมกันชัดๆอีกทีคุณผู้ชมลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูสิว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มันคือตัวอะไร4. ลูกของแมงกลาดอนวิดีโอนี้ถูกบันทึกไว้ได้จากนักดำน้ำท่านหนึ่งในขณะที่เขาลงไปอยู่ในกรงดำดูฉลามแต่มีฉลามตัวหนึ่งที่เขาจับภาพไว้เห็นไหมคะว่ามันมีผิวตะปุ่มตะป่ำอยู่บริเวณหลังซึ่งนั่นหมายถึงรูปร่างลักษณะของมันคล้ายๆกับปลาแมงกะโลดอนแมงกะโลดอนเป็นปลาฉลามยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่คนเขาเชื่อว่าปลาชนิดนี้ได้สูญพันธุ์ถ้าเกิดว่าปลาตัวนี้ในวิดีโอเป็นลูกของแมงกะโลดอนนั่นหมายความว่าปลาชนิดนี้ยังไม่สูญพันธุ์ไปหรอมันช่างเป็นข่าวที่น่ากลัวจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม 1. ตัวอะไรเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่เคยเห็นสัตว์ชนิดไหนรูปร่างหน้าตาแบบนี้มาก่อนปากมันก็ดูคล้ายๆนกเหมือนกันนะจิ๋มว่ามันคล้ายๆครึ่งหมูครึ่งหมาแต่ฟันของมันเนี่ยแหลมคมกว่าหมาเยอะเลยคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่ามันเหมือนตัวอะไรสัตว์ทั้ง5ชนิดที่เอามาให้ชมในวันนี้คอมเมนต์กันเข้ามาให้จิ๋มฟังจิ๋มอยากจะหาคำตอบว่าเคยมีใครเห็นสัตว์ชนิดนี้มาก่อนหรือเปล่าขอบคุณที่ติดตามชมจิ๋มเป็ดชาแนลใครยังไม่ได้กดไลค์รีบไลค์ใครยังไม่ได้ Subscribe รีบกดขอบคุณที่ติดตามชมจิ๋มเป็ดชาแนลเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ